นี่สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่หูสุกคนครับป้องกับเราครับช่องคนทางครัวชาแนลครับผมผมหนึ่งข้างบนครับมีลูกค้าจองอยู่ข้างในครับนี่บินเดี๋ยวรอครับเบิ้งครับว่าเขาจะเห็นจังไรครับลูกค้าตอนนี้จัดงานวันเกิดครับเดี๋ยวรอติดตามชมครับ